สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นไม้ไอติมนะครับผมเป็นไม้ไอติมของที่เราคุ้นเคยกันนะครับผมของที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยครับเป็นไม้ไอติมนำมาใช้ประโยชน์กันครับวันนี้จะนำมาทำเป็นชั้นวางของครับชั้นวางของเก๋ไก๋ใส่ของกระจุกกระจิกกันนะครับผม